your face change color หน้าเราเปลี่ยนสี just even though you said oh that's okay it's not okay the child knows ถึงแม้ว่าปากเราจะบอกว่าโอเคแต่สีหน้ามันบอกไม่ได้บอกเช่นนั้นลูกรู้นะ you try for number one and that's good if you didn't achieve it don't worry no problem นะครับบอกให้ลูกพยายามเลยลูกพยายามให้เป็นที่หนึ่งแต่ไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่เป็นไร I told my children my son is in university บอกลูกผมนะครับลูกผมอยู่ในมหาวิทยาลัย that a university degree is useless ถ้าบอกว่าปริญญามหาวิทยาลัยเนี่ยไร้สาระไม่มีค่าเลย Do you still want to do it อยากจะทำไหม Yeah I do เขาอยากจะเรียนต่อนะครับ Okay then continue try to do the best you can see what you get เรียนต่อไปทำให้มันดีที่สุดว่าจะได้ยังไง I'm going to be the best Okay try if you don't worry about it I love you anyway whether you're the best or not ถ้าลูกทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกพ่อรักลูกอยู่ดี Because there's so many people in this world right now in this current economic crisis เพราะผู้คนมากมายในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ในโลกเนี่ยWhen they graduate from university, they're going to be jobless. พอออกมาจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยก็กลายเป็นคนตกงานทันที So it's not a degree you need. เพราะฉะนั้นไม่ใช่ปริญญาที่คุณต้องการ You need an entrepreneurial spirit to be able to learn how to make money, things they don't teach you in school. คุณต้องมีความคิดแบบนักพ่อค้าวานิชที่รู้จักลงทุนทำการค้าที่จะประสบความสำเร็จใน They โล don't ก teach you important things in school. พวกเขาไม่ได้สอนสิ่งสำคัญให้คุณในโรงเรียนหรอก How to make money. วิธีการหาเงิน How to find love. วิธีการหาความรั How ก to keep the love you find. วิธีการเก็บรักษาความรักที่คุณหามาได้ How to be happy. วิธีการที่คุณจะมีความสุข And finally, how to die. และสุดท้ายก็คือแล้วเราจะตายยังไง Nobody teaches you this. ไม่มีใครสอนเรา So we're going to do it. แล้วเดี๋ยวเราจะลองดู So let's go on to the next topic. ไป Happiness หัวข้อ now is ต่อไป one. happiness now ไปแล้ว Now let's go to the how to cheer up the depressed. แล้วเราจะให้กำลังใจคนที่มีความทุกข์ความเครียดอย่างไร This one is a little technical, so I'm going to need a volunteer, another volunteer. อันนี้จะเทคนิคนิดหน่อยขออาสาสมัครหน่อยครับอีกท่านหนึ่ง ครับ โอเคเชิญครับ What's your name? ชื่ออะไรครับ พัสรี Your friends call you Pasali. They call you that? เพื่อนๆเรียกชื่อนี้เลยไหมชื่อสั้นชื่อกล้วย Chloen. กล้วย bananas กล้วย Chloen. กล้วย Chloen. กล้วย Chloe. Banana. bananas Every time I see her, I'm going to smile. I'm going to think of a banana. เวลาเห็นหน้าจะนึกถึงกล้วยนะครับแล้วก็จะยิ้ม Banana over here, Chloe. Be careful with that word. Yeah, I know. Just be careful. I've learned something about bananas, especially you ladies. Whenever you eat a banana, do not make eye contact with people. ได้เรียนรู้นะครับคุณสุภาพสตรีเวลากินกล้วยเนี่ยอย่าสบตาใคร I'm just kidding. นะฮะ Okay, so anyway, Chloe over here is a normal human being. True? คุณกล้วยก็เป็นมนุษย์ปกตินะครับ Okay, now let's imagine you don't have to tell me what it is that makes you upset. There are some things that are upsetting you right now in your life. One or two things. ไม่จำเป็นต้องบอกนะครับว่าอะไรที่ทำให้เรามีความกังวล Yeah. แต่มันมีบางเรื่องที่ทำให้คุณกล้วยกังวลอยู่ตอนนี้ Don't worry, we're not ไม่ต้องบอก gonna talk about them. We're not gonna เรา talk จะไม่ about พูดถึงเรื่องนั้น them. I just want you to keep them in mind. จะ That's แค่ all. ให้นึกถึงมันเท่านั้น Would เอ you ง like me to help you remove those things? อยากจะให้เราช่วยขจัดสิ่งที่เรากังวลอยู่ไหม to those หรืออารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่คุณกังวลไหม Would that be useful? จะเป็นประโยชน์นะครับ Great. โอเค High five. Give me five. ขอตีมือหน่อยครับ Good. Okay, good. Let me do this. So, are you right or left-handed? ถนัดซ้ายหรือขวาครับ Right-handed. Right Very hand. good. Now, most times than not, when you meet a right-handed person, all the past that she has is usually on her left. The past, pictures, images, da. I'll show you an example. ส่วนใหญ่เวลาเจอคนที่ถนัดขวาเนี่ยเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต มันจะปรากฏในใจอยู่ทางซ้ายเราหมดนะครับเป็นภาพเป็นเรื่องราวเป็นอะไรต่างๆมันจะอยู่ทางซ้าย Everything I'm doing with her right now, just write notes. นะครับ Because I'm going to do with you so that you can do the same. Would that be useful? บันทึกได้นะครับเขียนโน้ตลงไปได้ สิ่งที่ผมกำลังจะทำกับเธอตอนนี้คือสิ่งที่คุณจะนำไปทำเช่นเดียวกันหลังจากนี้ Okay, so write the questions exactly the way I ask her. เขียนคำถามลงไปอย่างที่ผมกำลังจะถามเธอเลยนะครับ Chloe, คุณกล้วย I ครับ want you to form an image
with your eyes closed, you don't have to even look at me. Form an image หลับตานะครับ หลับตา your earliest memory that you can remember of being a child playing in a playground, your earliest memory. Just form an image. อยากให้สร้างภาพขึ้นมาในจินตนาการนะครับภาพที่ในวัยที่เด็กที่สุดที่เราจำได้นะครับในฐานะที่เรายังเป็นเด็กสร้างภาพขึ้นมา When you form that image already, just nod your head so I know you have. เมื่อเราเห็นภาพชัดเจนแล้วพยักหน้าด้วยนะครับ With one of your hands, point out in front of you where you see the picture. เอามือชี้ขึ้นมาข้างหน้าสิครับว่าเห็นภาพนั้นอยู่ตรงไหน Okay, good, fantastic. ดีมากครับดีมาก All right, hands down. เอามือลงครับ Do you remember what you had? Eyes open. เปิดตาได้ครับ Eyes open. Okay, good. Do you remember what you had for lunch yesterday? You remember where you had lunch? จำได้ไหมครับเมื่อวานที่ทานอาหารกลางวันที่ไหนทานอะไร No, just do you remember? จำได้ไหมครับแค่จำได้หรือไม่ได้ Or dinner? Do you remember ห dinner? รืออาหารเย็นมื้อกลางวันก็ได้มื้อกลางวัน She doesn't have to tell me. ไม่ต้องบอกว่าทานอะไรแค่ว่าถามว่าจำได้ไหม Yeah. I want you to form a picture of you having dinner or lunch yesterday. ก็ให้สร้างนึกภาพขึ้นมาสร้างมโนภาพขึ้นมานะครับเห็นตัวเองกำลังทานอาหารกลางวันเมื่อวานนี้เย็นก็ได้ครับมื้อเย็นก็ได้ครับ Just form an image and then สร้างภาพขึ้นมา point with one of your hands where that image is. แล้วใช้มือชี้ไปนะครับว่าภาพนั้นปรากฏอยู่ตรงไหน Okay, roughly in the same place. นะครับประมาณที่เดียวกัน Is it in front or behind that image, the earlier image that you มันเป็น talked ภาพที่เกิดขึ้นอยู่เบื้องหน้าหรือข้างหลังภาพที่เราให้จินตนาการทีแรกตอนเป็นเด็กคือภาพแรกจำได้ไหมครับที่เราเป็นเด็กและภาพเมื่อสักครู่นี้ตอนทานข้าวเย็นเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าภาพนั้นหรือข้างหลังภาพนั้น in front Oh, okay, good. Eyes open. เปิดลืมตาครับ Okay. Imagine you 5 years from now ลองจินตนาการสิครับ5 ปีจากนี้ไปเนี่ย and getting past this problem. ที่เราก้าวพ้นปัญหาที่เรามีอยู่ตอนนี้ไป Form an image of you 5 years from now, 5 years older. ลองนึกภาพตัวเอง Just form an image. Imagine. 5 ปีจากนี้ไปลองนึกภาพ And point with your hand where that image is. แล้วลองชี้ไปซิว่าภาพเนี้ยมันปรากฏอยู่ที่ไหน Okay, they're all in the same place. นะพวกทุกอย่างอยู่ในที่เดียวกัน Now, here's something that I'm going to teach you, hands down. เรามือลงครับ What happens to a lot of people like this is when they cannot find a solution to a problem, all the images are always in one place in front of them. นะครับ They're always stacking them. สิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้คนก็คือเวลาที่เขาไม่สามารถหาทางแก้ปัญหาที่เขากังวลได้เนี่ยภาพต่างๆที่เกิดขึ้นเขาจะไปวางเอาไว้ข้างหน้าหมดมันจะซ้อนกันอยู่ Your job as a therapist is to put them in perspective. นะครับหน้าที่ของเราในฐานะผู้ให้คำปรึกษาเนี่ยก็คือจะจัดปรับมุมมองเขาเสียใหม่ So what I wanted to do สิ่งที่เราอยากให้คุณทำนะครับคุณ is that image of a child, put it over here. ที่ Eyes open. Keep และ eyes ลืม open. ตาไว้นะครับ Eyes open. ลืมตาไว้ภาพที่คุณสร้างไว้ตอนที่เป็นเด็กเนี่ย When เอา you ไว้ were a ทางซ้าย child, over here. เอาไว้ทางซ้าย Yesterday's lunch or dinner, over here. อาหารเย็นเมื่อวานนี้เอาไว้แถวๆนี้ข้างหน้า And the future, over here. แล้ว5 ปีข้างหน้าเนี่ยภาพที่เห็น5 ปีข้างหน้า So อยู่ทางข all วา of them are in a straight line. แล้วทุกอย่างเรียงกันเป็นเส้นตรง And they're connected by a steel bar. แล้วก็มันจะเชื่อมด้วยเหล็กท่อนหนึ่ง And it's solid. แล้วมันก็เป็นเหล็กท่อน So ที่ this one is welded onto this. นะครับภาพนี้เชื่อมเอาไว้ทางซ้าย Welded onto this one, the same steel bar. นะครับมื้อเย็นเมื่อวานเชื่อมไว้ข้างหน้า The other image is here, welded to this steel bar. และภาพอนาคตเชื่อมเอาไว้ทางขวา Okay, good. Fantastic. ดีครับ Now what I want you to do is imagine that you are floating out of your chair. สิ่งที่เราอยากให้คุณทำก็คือลองจินตนาการว่าคุณลอยตัวขึ้นมาจากเก้าอี้ And you are going up. แล้วคุณก็ลอยสูงขึ้น Your eyes open, eyes ลืม open. ตาครับลืมตา Eyes open, and you're floating above ลอยขึ้นไปเหนือเก้าอี้ที่นั่งอยู่ to the past. ไปในอดีต And I want you to engage your subconscious mind. แล้วอยากจะให้คุณพาจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ย And it will come down to a point where the little you แล้วก็จะลงมาที่ในภาพตรงที่ตอนที่คุณเป็นเด็ก needs your help the most. ตอนที่คุณเป็นเด็กและต้องการความช่วยเหลือมากที่สุด And she comes down ตอน now. นี้ลงมาแล้ว
And I want you to see yourself as a little child. และให้มองตัวเองเหมือนกับว่าเราเป็นเด็ก And I want you to pick her up. แล้วก็ให้อุ้มเราขึ้นมา Little Choi. นะครับอุ้มกล้วยตัวน้อยขึ้นมา Hold her to you. แล้วก็อุ้มเอาไว้กอดเอาไว้ And grab her. จับเธอไว้ And don't let her go. อย่าปล่อย Got it? ทำได้นะ Hold her. Pick her up. อุ้มเธอไว้ Nod นะค your รับ head if you have her. พยักหน้าครับถ้าอุ้มเธอไว้แล้ว Pick her up. Okay, good. อุ้มเอาไว้แล้วพยัก Hold หน้า her very close to you and tell her you love her. กอดเธอไว้แน่นๆแล้วบอกเธอว่า And tell ฉัน her รักเธอ you will never let her go. แล้วบอกเขาว่าฉันจะไม่มีวันปล่อยเธอไป Slowly bring her to the present time. พาเธอกลับมาสู่ปัจจุบัน All of the problems you've had and whisper into here continuously, I love you. เดินผ่านปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ซิบบอกเธอที่หูว่าฉันรักเธอฉันรัก I เธอ will never let you go. ฉันจะไม่มีวันปล่อยเธอไป And slowly bring her to the present moment. แล้วก็ Nod พา your เธอ head. มาที่ปัจจุบันช้า Nod your head when she's here. ๆแล้วก็ถ้าเมื่อเธอมาถึงปัจจุบันเมื่อไหร่ให้พยักหน้าครับ Okay, good. Now she's in front of you. ตอนนี้เธออยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ At the count of 3, I want you to take a deep breath and then pull all of her into your body. พอนับ1 ถึง 3เนี่ยให้หายใจลึกๆแล้วดึงเธอเข้ามาในตัวเรา 1, 1 2, 2 3. 3 Take a deep breath. ดึงหายใจลึกๆครับ Great. Now, the Tani. journey continues. การเดินทางไปต่อ You are going to go to that future point 5 years from now เรากำลังจะไปในจุดในอนาคต5 ปีจากวันนี้ with her inside you ด้วยเธอกล้วยน้อยเนี่ยอยู่ใน in a ตัวเรา safe place ในที่ที่ปลอดภัย and take her to the future. แล้วก็ slowly. พาเธอไปในอนาคตช้า Tell her she'll never be alone, ๆบอกเธอด้วยว่าเธอจะไม่มีวันถูกทิ้งให้โดดเดี่ยว that you love her. ว่าคุณรักเธอ Everything is going to be fine. ทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดี And when you reach the future, just nod your head. แล้วเมื่อคุณถึงอนาคตจุดนั้นเมื่อไหร่ให้พยักหน้าครับ So I know you're there. ผ Take ม your จะ time. ได้รู้ว่าคุณถึงใช้เวลาครับทำตามสบายไม่ต้องรีบ ถึงเมื่อไหร่ให้พยักหน้า And when you're there in the future, พอ just คุณไป nod ถึง your จุด head. นั้นให้พยักหน้า Good. Almost here. เกือบแล้วนะครับใกล้แล้ว Count of 3, นับ1 ถึง 3 she'll be there. 1, 2, 3. 1 2 Good. 3 ถึง Now, I want you to be in the future perspective ผมอยากให้คุณอยู่ในอนาคตมองไปอนาคต and look back at where you are now มองจากอนาคตกลับมาดูตัวเราที่อยู่ตรงนี้ and notice how small your problems are แล้ว compared มองเห็นได้ว่า Compared to before ปัญหาที่เรามีอยู่ความกังวลที่มีอยู่มันช่างเล็กเสียเหลือเกิน to. Not so bad, huh? ไม่เลวใช่ไหมครับ Yeah. Good. ดีครับ This is a little bit of a complex way because she stacked all of the pictures in front of her. I had to spread them out. นี่ค่อนข้างจะซับซ้อนหน่อยเพราะว่าเธอเอาทุกๆเรื่องเนี่ยไปซ้อนกันไว้ข้างหน้า เราจะต้องจับมันมาคลี่คลายให้มันอยู่เป็นแนวระนาบซ้ายถึงขวา Now, if she was left-handed, แต่ถ้าเธอเป็นคนถนัดซ้ายเนี่ย the past would be there อดีตจะอยู่ทางขวา and the future here. อนาคตจะอยู่ทางซ้าย This is just the way your brain is wired. นั่นก็คือวิธีการที่สมองเรามันถูกออกแบบมาให้ทำงาน We're not sure why, but this is the way it's wired. เราไม่รู้ว่าทำไมแต่ว่ามันก็เป็นการพิสูจน์ว่ามันก็มีการสรุปว่ามันทำงาน Now, แบบนี้นะค if รับ she were, since I'm here and there's no space there, I'm going to work as if she's left-handed. So what happens is, whenever a person feels sad, a person feels depressed, they're always stuck in the present นะครับ moment. ผมจะทำงานจากฝั่งนี้นะครับเวลาคนเราที่มีความทุกข์มีความกังวลเนี่ยพวกเขาจะติดค้างอยู่ในปัจจุบัน There's a very simple trick I use, มันมีกลเม็ดง่ายๆที่ผมใช้ and the way is I always anchor on the knee. I touch a person, but first I got to build rapport with her so that she trusts me to touch her knee. นะครับผมจะใช้วิธีการสัมผัสที่หัวเข่าแต่ก่อนอื่นเนี่ยจะต้องสร้าง rapport ก่อนสร้างความไว้วางใจก่อนที่จะ Remember, สัมผัส I'm sitting in a chair. อย่าลืมว่าผมนั่งอยู่ในเก้าอี้ I'm not on a stage sitting like this. ผมไม่ได้ I'm อยู่ in บ a นเว chair. ทีนั่งอยู่อย่างนี้นะครับผม So นั่งอยู่ I เก้าอี้ would, ข้า I ง would ๆเธอ say to her, you know how we feel right now? ผมจะบอกเธอว่าความรู้สึกตอนนี้ไหม I feel very sad. ผมบอกว่ารู้สึกเศร้า I want you to imagine, and then your hand is very important. Your hand pushes out to the future like นะ this. ครับที่สำคัญก็คือ I want you to look in the future. มือเราจะต้องแตะที่หัวเข่าเขานะครับแล้วก็ And notice เคลื่อนไปทางในอนาคตทิศทาง Things ของอนาคต always change. Have you noticed? Things always change. นะครับเวลาให้เขาสังเกตว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไป That